งามเท่าความเป็นไทยที่มีรากแก้วแห่งวัฒนธรรมอย่างลึกลงกลางใจชนความงามที่รังสรรค์จากธรรมชาติสู่พื้นผ้าอาภรณ์เครื่องประดับประกอบรับกับความงามสง่าของบุรุษสตรีผู้ที่สวมใส่เป็นสำหรับผู้ที่เดินแบบผู้ที่หนึ่งนะครับนายพีรวัตรสารีวงศ์นะครับน้องโยเยนะครับรองอันดับหนึ่งมิสเตอร์เชียงใหม่ 2018 ครับและนางสาวสุนิสาดวงราศีหรือน้องนิ่มนะครับธิดาปราศาสตร์ประจำปี 2561 ครับเป็นธิดาปราศาสตร์คนแรกครับผู้ที่2ครับนายธนาวุฒิดุงสูงเนินหรือน้องออยครับมิสเตอร์ทัวริซึมไทยแลนด์ 2018 ตัวแทนจากจังหวัดบึงกาฬนะครับและนางสาวพรทิพย์สุขอุดมน้องแท็กซี่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งธิดาปราศาสตร์ปี 2561 ครับผู้ที่3ครับนายพิเชษฐ์เปรียบยอดยิ่งน้องมอสรองอันดับหนึ่ง The Faceman Thailand ครับและนางสาววิลาสินีจันทร์พุทธิวงศ์ครับหรือน้องอี้นางสาวไทยดังอีกครั้งค่ะและก็ถือว่านะคะนางสาวไทยปี 2557 นะคะน้องอี้ก็ได้ให้เกียรตินะคะมาเดินแบบผ้าไหมนะคะในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการมาช่วยสร้างประวัติศาสตร์ในการเฉลิมฉลอง 80 ปีอำเภอปราสาทของเราค่ะที่สำคัญครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนของเราน้องๆที่นั่งอยู่ชมอยู่ตรงนี้ปราสาทเด่นสง่าประชาสามัคคี ชื่อดีนามกระเดืองรุ่งเรืองวัฒนธรรมคำขวัญประจำอำเภอปราสาทที่สะท้อนอารยธรรมความเป็นอยู่วิถีและชีวิตปราสาทตั้งเด่นสง่างามตระหง่านเหนือฐานศิลาแรงแข็งแกร่งมั่นคงนี้เป็นที่มาของชื่อดีที่มีนามกระเดืองลือเลื่องไปทั่วแดนเป็นนามแห่งท้องที่อันประกอบไปด้วยชุมชนจากแรกเริ่มก่อตั้ง7 ตำบลในปีพุทธศักราช 2480 ในนามอำเภอปราสาทการต่อมาแบ่งเป็น3 อำเภอและอาณาเขตรวม 18 ตำบลในปัจจุบันด้วยเหตุแห่งความเด่นสง่าของปราสาทแห่งนี้จึงเป็นวิถีแห่งความเจริญรุ่งเรืองวัฒนานับเนื่องจวบจนวาระเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ 80 ปีแห่งการก่อตั้งซึ่งของเราทั้งหลายพร้อมเพรียงแรงภูมิใจในนามแห่งบ้านเกิดของเราชาวอำเภอปราสาท ค
ถิ่นดงอุดมเทือกเขาพนมดงรักสู่แหล่งหลักที่ราบสมบูรณ์ภูมิทรัพย์ธรรมชาติถิ่นดงอุดมเทือกเขาพนมดงรักมาสู่แหล่งหลักที่ราบสมบูรณ์ภูมิทรัพย์ธรรมชาติยุคของโบราณพระเจ้าชัยวรมันรุ่งเรืองอำนาจสร้างเทวสถานปราสาทเกิดขึ้นมามากมายยุคของโบราณพระเจ้าชัยวรมันรุ่งเรืองอำนาจสร้างเทวสถานปราสาทเกิดขึ้นมามากมายปราสาทพนมองค์ใหญ่ไพบูลย์ปราสาทบ้านพวงปราสาทไพรปราสาทพนมองค์ใหญ่ไพบูลย์ปราสาทบ้านพวงปราสาทไพรโคกเพชรโคกบุอังกันโพอีกแหล่งโบราณโดยใหญ่ลูกหลานภูมิใจแผ่นดินถิ่นอำเภอปราสาทลูกหลานทั้งหญิงและชายภูมิใจแผ่นดินถิ่นอำเภอปราสาแต่เดิมเริ่มตั้งถิ่นฐานปกครองบริหารโดยอำเภอเมืองสุรินทร์แต่เดิมเริ่มตั้งถิ่นฐานปกครองบริหารโดยอำเภอเมืองสุรินทร์เปลี่ยนแปลงท้องถิ่นในรัฐบาลสมัยพลเอกถวันพลพยุหเสนาเพื่อดูแลปกครองรักษาจึงแยกออกมาเป็นกิ่งอำเภอปราสาทเพื่อดูแลปกครองรักษาจึงแยกออกมาเป็นกิ่งอำเภอปราสาทแรกเริ่มมี7 ตำบลกังแอนไพตะเบาทุ่งมนทมแรกเริ่มมี7 ตำบลกังแอนไพตะเบาทุ่งมนทมหรือบักใดร่วมใจตั้งก่อนที่ว่าการบ้านกังแอน7 ตำบลสมัครสมานตั้งที่ว่าการที่บ้านกังแอน7 ตำบลสมัครสมานตั้งที่ว่าการที่บ้านกังแอน เ
เมืองกานีบ้านพวงกันตัวประมวลบ้านสมุทรและประทับบุกลุกปกครองท้องถิ่นเราสมจินในอำเภอปราสาข้าวอินทรีย์ของดีไทยสมุนไพรมากมายกายกองประเพณีนำร่องแสนโดนตาพาให้สุขสีนักวัดวิธีของดีมากหลายไปสาบพลูกันไทยสาบตุนศึกษาอารยธรรมล้ำค่าที่เราภูมิใจเรารักสมัครสมานอยู่กันอย่างสันติสุขสังคมปลอดภัยไร้ทุกข์เจริญรุ่งเรืองวัฒนาแผ่นดินทิศอารยธรรมปราสาทเป็นสง่าประชาสามัคคีชื่อดีนามกระเดืองเรืองวัฒนธรรม80 ปีอำเภอปราสาทผนึกพลังความสามารถทั่วทุกเขตทาง80 ปีอำเภอปราสาทประกาศต้องไปทุกเขตทาง นับเนื่องจากเมื่อครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้พระราชทานนามหนึ่งอันมีที่มาแห่งนามนั้นหมายถึงพระอินทร์เมืองแห่งนั้นมีชื่อเดิมว่าประทายสมัตินับแต่ครั้งนั้นในนามสุรินทร์เมืองแห่งพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ภายใต้สัญลักษณ์รูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณซึ่งปรากฏบนทับหลังของปราสาทบ้านโพนศาสนสถานอันวิจิตรประณีตในทางศาสตร์และศิลป์ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริบูรณ์พูนสุขของแผ่นดินสุรินทร์นี้วิวัฒนาสถาพรนับเนื่องจากอดีตจวบกระทั่งปัจจุบัน ข